วัสดีค่ะครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุ่มแม่แซมซายแม่อวองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับวันนี้สำรวจทุ่งนาค่ะวันนี้มาสำรวจทุ่งนาครับพามาขุดปูครับวันนี้ไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้ปูกันเยอะหรือเปล่าครับวันนี้มีทีมงานมาด้วยครับนี่ครับนางเอกของช่องเราอีกคนหนึ่งครับกำลังขุดอย่างเมามันเลยครับใส่กระสอบเลยครับกะจะเอาขึ้นกระสอบครับวันนี้ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับเริ่มมองยากเลยครับรูปูสั่งข้าวมันแห้งตายแล้วครับนี่ครับดูตรงนี้นี่ครับตรงนี้ก็มีหญ้าขึ้นบังครับนี่ครับเรามาขุดดู2 รูนี้ครับดีที่ดินยังไม่ค่อยแข็งครับผมโอ้โหโดนตัวมันนิดหน่อยครับดังเกราะเลยครับแตกไม่เป็นไรครับโดนปูหรือโดนอะไรครับโอ้โหโดนปูแหว่งหมดเลยครับดูครับปูอันตัวใหญ่ไหนตัวใหญ่ตัวใหญ่อ่ะนี่นี่ครับอีกรูหนึ่งครับมองยากเลยครับวันนี้มีแต่ปูไซส์ใส่ส้มตำนะครับปูน้อยๆครับ
อืมโอ้ลึกมากเลยครับรูนี้นี่ครับตัวแค่นี้เอง นู่นอยู่หลังมือนี่เนี่ยได้เยอะแล้วยังทางนี้โอ้เกือบเต็มกระสอบแล้วครับทางนี้ เต็มไป นี่ครับทีมงานครับ ทีมงานคุณภาพครับ ตอนนี้คณะของเราก็เกิดอาการหมดสภาพไม่จะเหนื่อยแล้วนะ โอ้ยคณะของเราก็เบิดแหงกันแล้วครับ หายใจทางตูด โอ้ไม่แม่นเลย เก็บด้วย นั่นน่ะสินั่งพักกันก่อนนะจ๊ะพักสักครึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วครับหรือเพิ่งจะ5 โมงเอง ตรงนี้รูไม่ค่อยลึกครับ รูตื้นหน่อยครับ ที่มันอยู่ใต้ฟางครับ นี่ครับรูมัน ตรงนี้ด้วย รูก็เยอะอยู่นะครับ แต่เริ่มหมดแรงขุดกันแล้วโอ้ได้เยอะแล้วนะครับ ได้ฮอดหอยเชอรี่ครับ ครบเครื่องตำส้มตำ อืม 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 ขุดโดนปูครับ แตกหมดแล้วครับ ละเอียดครับหาปูไม่เจอด้วย
เอาแตกอยู่เฉยต้นกระดองนิดนึง รูติดกันนะครับตรงนี้ ขุดต่อได้เลยครับ หาปูไม่เจอพี่หวา โอ้มีเด็กแว้นด้วยตรงนี้ เสียงมันเหมือนโดนแล้วอันนั้นนะ ไม่เจอ แล้วมันจะยากเย็นขนาดนั้น นู่น นั่นไง ไม่ป้ามืดแล้ว ไม่ขุด3 รูนี่เหรอ ขุดไปจ้ะตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ มืดแล้วด้วยครับก็จะกลับกันแล้วครับ คนนี้ยังอยากขุดอีกครับ2-3 รูตรงนี้ครับให้ขุดให้สบายใจครับ นี่ครับบรรยากาศก็มืดแล้วครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีมีชัยทุกคนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ได้ไหมโชว์หน่อย